นาวิกโยธินสหรัฐหน่วยริคอนจากกองพันลาดตระเวนที่3กองพลนาวิกโยธินที่3และหน่วยรบพิเศษกองทัพบกสหรัฐ First Special Forces Group Airborne สมาชิกริคอนลาดตระเวนสำรวจพื้นที่หลังจากดำเนินการโดดร่มแบบกระตุกเองทางทหาร Military Free Fall และการแทรกซึมของยานสะเทินน้ำสะเทินบกในห้วงการฝึก Castaway 21.1 บนอิเอชิมะโอกินาวาประเทศญี่ปุ่น 9 มีนาคม 2021 การซ้อมรบแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของนาวิกโยธินในการบูรณาการเป็นกองกำลังร่วมยึดครองและปกป้องภูมิประเทศทางทะเลที่สำคัญและเตรียมการดำเนินภารกิจโจมตีที่แม่นยำในระยะไกลเพื่อสนับสนุนปฏิบัติการทางทะเลของกองทัพเรือในอดีตการซ้อมรบของนาวิกโยธินสหรัฐนั้นต่างออกไปจากปัจจุบันอย่างสิ้นเชิงภายใต้เครื่องบินบนนภาที่บินโฉบไปมาเหล่านาวิกหลายร้อยนายบุกขึ้นฝั่งโดยมีเรือรบโผล่พ้นออกมาบนเส้นขอบฟ้าเสมือนเป็นลางร้ายพร้อมกับเสียงคำรามของปืนและเขม่าวควันเสียงคำสั่งตะโกนที่แทรกซึมอยู่ทั่วทุกมุมของชายหาดขณะที่การยกพลขึ้นบกกำลังดำเนินอยู่ซึ่งในทางตรงกันข้ามปฏิบัติการในครั้งล่าสุดที่นำโดยกองพลนาวิกโยธินที่3ท่ามกลางความเงียบสงัดมันดูเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นและจากนั้นพวกเขาก็เริ่มเปิดฉากการโจมตีในช่วงเดือนมีนาคม 2021 นาวิกโยธินสหรัฐในประเทศญี่ปุ่นและรัฐฮาวายได้ร่วมมือกับพันธมิตรดำเนินภารกิจในปฏิบัติการ Expeditionary Advances Base Operations ที่มีเครือข่ายครอบคลุมทั้ง5เกาะในการแสดงศักยภาพในการทำสงครามชายฝั่งสมัยใหม่ที่ซับซ้อนการฝึก Castaway 21.1 ในญี่ปุ่นและการฝึก Spartan Fury 21.1 ในฮาวายแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของนาวิกโยธินในการบูรณาการกับกองกำลังร่วมเข้าทำการยึดครองและปกป้องภูมิประเทศทางทะเลที่สำคัญ Lieutenant Colonel Ro Lemons ผู้บังคับบัญชากองพันที่3กรมนาวิกโยธินที่12กล่าวว่าการดำเนินการเหล่านี้สามารถทำซ้ำได้บนเกาะใดก็ตามในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกและการทำงานร่วมกับพันธมิตรของเราช่วยให้เราสามารถปรับแต่งกลยุทธ์เทคนิคและขั้นตอนในการปฏิบัติการเช่นนี้ในสถานการณ์จริงได้ซึ่งกองกำลังมีหน้าที่รับผิดชอบในการวางแผนและดำเนินการฝึกรบใน Castaway ณ ประเทศญี่ปุ่นเราเคลื่อนพลเข้ามาโดยการซ่อนพรางและระมัดระวังทุกฝีก้าวขยายขอบเขตการยิงระยะไกลของเราและดำเนินงานด้วยขีดความสามารถของเราที่จะรักษาชัยภูมิตราบเท่าที่กองกำลังทางทะเลต้องการให้เราควบคุมจุดเชื่อมต่อไปยังแนวการสื่อสารทางทะเลก่อนการเปิดฉากในการยิงจากระยะไกลอย่างต่อเนื่องบนอิเอชิมะนาวิกโยธินกองพันลาดตระเวนที่3สมาชิกของหน่วยรบพิเศษกองทัพบกและหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองทัพอากาศดำเนินการแทรกซึมในหลายรูปแบบเพื่อเข้าสู่เกาะโดยทางอากาศและทางทะเลเริ่มจากการแทรกซึมโดยการกระโดดล่มทางทหารจากอากาศยาน MV-22B Osprey ประกอบกับการแทรกซึมของยานสะเทินน้ำสะเทินบกภายใต้ความมืดมิดทำให้นายวิกโยธินและสหายร่วมรบทำการสำรวจพื้นที่ของศัตรูอย่างละเอียดถี่ถ้วนและทำการรับรองความเหมาะสมของสนามบินสำหรับ F-35B จำนวนหลายลำจากฝูงบินขับไล่โจมตีนาวิกโยธินที่121พร้อมรบในทันทีไม่นานหลังจากนั้นอากาศยาน MV-22B Osprey และเฮลิคอปเตอร์ CH-53E Super Stallions ที่บินอยู่บนท้องฟ้าเปรียบดังฝูงนกจาก First Marine Aircraft Wing ทำการส่งเหล่านาวิกหลายร้อยนายจากกองพันที่3กรมนาวิกโยธินที่8เพื่อเสริมความมั่นคงบนเกาะก่อตั้งการป้องกันที่น่าเกรงขามปูทางสำหรับฐานทัพขั้นสูงที่คงทนถาวรและการตอบโต้ข้าศึกด้วยการโจมตีจากระยะไกล เ
Numbers, check in.